กล้องมาเราห้ามโดนอะไรเนี่ยห้ามโดนเนี่ยหลุดรวมหน่อยนะหลุดตัวมาข้างนี้หน่อยใส่หัวอะไรชุบใส่หัวอะไรฮะมากอะไร
ฮัลโหลว่าไงไม่มีรถผมมีที่ไหนตอนเช้า ว่าไงนะ ไม่ได้อะไรตอนเช้าขับไปตรงไหน ตอนเช้า อ๋อ พาเจ้านายไปกินอันนี้แมคโดนัลด์ว่า ไม่รู้อ่ะผมไม่ได้สังเกตเลยทำอะไรอยู่อ่ะโอเค แค่เนี้ย